นต้นฤดูที่เทลงมาอย่างหนักเม็ดโป่งๆนั้นเหมือนกับว่ามันโกรธแค้นมนุษย์มานาที่ว่าพอถึงหน้าแล้งพวกเขาก็กลด่าฟ้าว่าไม่ส่งฝนลงมาสักทีคราวนี้ฝนตกก็เลยเทลงมาตูมใหญ่เหมือนกับแกล้งมนุษย์ก็บ่นอีกนั่นแหละว่าตกมาทำไมนักหนาจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกจนเล่นเอาเท้าเตชะนรกาเทวดาชั้นผู้น้อยระดับล่างถ้าเปรียบกับมนุษย์เงินเดือนข้าราชการก็คงจะระดับราวครูน้อยหรือว่าถ้าเป็นตำรวจก็คงจะระดับหมู่ยังไม่ถึงจ่าเท้าเตชะนรกาผู้ที่สถิตอยู่เชิงป่าหิมพานต์ได้โดนลงโทษเนื่องจากทำผิดกฎสวรรค์โดยการไปฆ่ามาหญิงสาวตัวหนึ่งตายในป่าหิมพานต์โดยเหตุการณ์นั่นก็คือว่าท่านเตชะนรกาท่านกำลังนั่งเข้าภวังค์อยู่โคนต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นมโหฬารและเจ้ามาหญิงสาวตัวนี้ก็โผล่พรวดตรงเข้ามาขวิดท่านด้วยความตกใจตามสัญชาตญาณก็เลยทำให้เท้าเตชะนรกาตวัดมือปาดสวนเข้าไปด้วยฤทธิ์แห่งเตโชกสินมันก็เลยทำให้เจ้ามาหญิงสาเผือกตัวนั้นได้หมดไหม้ไปในพริบตาทันทีและโดยกฎแห่งสวรรค์ท่านจึงโดนทันบนให้ลงมาทำความดีในโลกมนุษย์จนกว่าเทพผู้เป็นใหญ่จะพอใจถึงจะได้กลับไปอยู่ยังวิมานแมนแห่งเดิมของตนอีกครั้งเช่นเดิมท่านจงลงไปช่วยเหลือคนดีแต่พวกเขาลำเค็ญและก็ลำบากจงหาวิธีช่วยโดยอย่าให้เขารู้ว่าท่านเป็นเทวดานะและก็อย่าแสดงฤทธิ์จนเลยเถิดเกินความจำเป็นท่านมหาเทพได้บอกกับท่านเทวดาชั้นผู้น้อยอย่างนั้นซึ่งก็คือท่านเตชะนรกาผู้ที่เจริญเตโชกสินอยู่เป็นนิดและตอนนี้เตโชนรกาก็ได้เดินดุมๆอยู่ริมถนนสายน้อยที่ได้ทอดยาวออกจากตัวอำเภอเล็กๆทางภาคเหนือของประเทศไทยเขาจำแรงแปลงร่างเป็นชายหนุ่มวัย40แล้วก็ตั้งชื่อตัวเองว่าเดโชกำลังคิดอยู่ว่าจะเดินทางเข้าหมู่บ้านดีหรือไม่รถเครื่องเก่าๆคันหนึ่งก็ได้ชะลอแล้วก็จอดพลืดลงเลยเขาไปเล็กน้อยชายหนุ่มวัยไล่เลี่ยกันกับเขาท่าทางโทรมๆเหมือนกับรถของเขาแต่ว่าแววตาและก็ใบหน้านั้นดูเปี่ยมด้วยความเอื้ออารีเขาได้เอี่ยวตัวถามเดโชจะไปไหนครับพี่ชายใกล้จะมืดค่ำเต็มทนแล้วนะถ้าว่าจะไปที่หมู่บ้านข้างหน้าแล้วล่ะก็พี่ไปด้วยกันกับผมก็ได้นะครับผมก็กำลังจะเข้าหมู่บ้านอยู่พอดีเขาพูดแต่เมื่อเห็นเดโชยังยืนงงๆอยู่ชายหนุ่มรู้ชื่อในภายหลังว่าไก่ห้อยก็พูดต่อว่าไงล่ะพี่ชายจะไปด้วยกันไหมครับนั่นแหละเดโชหรือว่าเท้าเตโชนรกาถึงได้ออกจากภวังค์เขาพยักหน้ายิ้มให้ไก่ห้อยนางตอบตกลงแล้วก็ตรงเข้าซ้อนรถเครื่องคันเก่าๆ80ซีซีสีแดงคันนั้นรถได้มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านห้วยโป่งหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาที่มีผู้คนอยู่หลากหลายเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกันไก่ห้อยจอดรถที่ศาลากลางหมู่บ้านแล้วก็ได้ถามเดโชพี่ชายจะไปหาใครบ้านไหนหรือเดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงเรือนก็ได้นะเปล่าข้าไม่ได้มาหาใครดอกแม่น้องชายข้าไม่มีญาติพี่น้องกำลังเดินหางานน่ะเห็นเองชวนมาข้าก็เลยมานี่แหละแล้วกันพี่ตกงานหรือนี่แล้วก็ไม่บอกแล้วกินข้าวกินปลาหรือยังล่ะครับยังเลยข้ายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เที่ยงมาแล้วล่ะถ้างั้นก็ไปกินข้าวที่บ้านข้าก็แล้วกันแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนะไปเถอะไข่ห้อยบอกอย่างอารีอารอบบ้านของไข่ห้อยนั้นตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านห้วยโป่งต้องขับรถออกไปอีกร่วมกิโลมันอยู่ริมทุ่งนาเล็กๆซึ่งอีกด้านของทุ่งนานั้นก็ติดชายดอยเตี้ยๆที่จริงจะเรียกว่าบ้านก็ไม่ถูกต้องนักโดยมันโยไปเยมาจะพังมิพังแลจะเรียกว่ากระท่อมก็ดีกว่ากระท่อมนิดนึง
มันเป็นบ้านที่มุงหลังคาด้วยสังกะสีมือสองที่บางแผ่นก็มีรูรั่วจากตะปูเก่าและไก่ห้อยก็อุดรูนั่นด้วยยางไม้ที่เขาหาได้แถวนั้นในบ้านที่ยกพื้นสูงขึ้นมาราว2 เมตรนั่นได้กันเป็นห้องนอน1 ห้องห้องครัวยาวหลังบ้านที่ตัดไปแล้วก็มีห้องน้ำด้วยและห้องโถงโล่งหน้าบ้านก็แค่นั้นเองสมบัติพระสถานที่เห็นก็มีเพียงโอ่งใส่น้ำใบย่อมมีอยู่แค่ใบเดียวบนชานเรือและก็เสื้อเก่าๆอีก2-3 ผืนมันก็มีแค่นั้นอ้าวนี่เองอยู่กับใครหรือไก่ห้อยเดโชถามเมื่อก้าวขึ้นเรือนสัปรังเคนั่นข้าอยู่ตัวคนเดียวพี่ชายเดโชเรียกข้าว่าเดโชก็ได้นะท่านชื่อเดโชหรือว่าแต่ท่านรู้ได้อย่างไรล่ะว่าผมน่ะชื่อไก่ห้อยก็เมื่อกี้น่ะข้าได้ยินคนเรียกเองน่ะสิตอนจอดอยู่ที่ศาลาน่ะใช่ถ้างั้นผมเรียกพี่ว่าพี่เดโชก็แล้วกันนะครับผมน่ะอยู่คนเดียวพ่อแม่ของผมน่ะท่านบวชอยู่ที่วัดในหมู่บ้านนี่แหละท่านทั้งสองฝ่ายในธรรมไม่สะสมในทางโลกอีกแล้วก็เลยออกบวชที่ดินที่นาที่ผมอยู่นี่ท่านก็ยกให้นั่นแหละพี่เดโชเดี๋ยวดีจริงๆพอได้เลี้ยงชีพแล้วพี่เดโชแต่ว่า2-3 ปีมานี่นะผลผลิตมันไม่ดีเลยซ้ำพวกตั๊กแตนป่าตังก้าก็ไม่รู้มาจากไหนพอพืชผักให้ผลผลิตมันก็มาเล่นกินสะเหี่ยนเตียนเลยทุกปีไก่ห้อยบอกเล่าให้เดโชฟังเป็นการระบายไปในตัวอย่างนั้นหรือนี่เอาอย่างนี้ไก่ห้อยข้าจะอยู่ช่วยเองนะจะอยู่ช่วยทำไร่ทำนาสักระยะดูข้าเองนะคิดว่ามีความรู้ดีเรื่องบำรุงพืชผลถ้าหากว่าเองไว้ใจข้าก็จะช่วยเองจริงหรือพี่เดโชพี่นะรู้เรื่องบำรุงพืชแล้วก็กำจัดไอ้ตั๊กแตนนั่นหรือไก่ห้อยถามอย่างดีใจแน่นอนไอ้น้องเดโชตอบเสียงเบาๆแต่หนักแน่นและอีก3 วันต่อมาความมหัศจรรย์พันลึกมันก็ได้เกิดขึ้นกับเรือกสวนไรนาของไก่ห้อยอย่างน่าพิศวงในเมื่อข้าวในนาของเขานั้นกลับออกรวงเขียวขจีไปทั้งทุ่งนาทั้งที่เพิ่งลงกล้าได้แค่10 วันก่อนหน้านั้นเท่านั้นแต่ตอนนี้มันดูเหมือนอายุของข้าวจะร่วม3 เดือนเลยทีเดียวมิหนำซ้ำพวกพืชไร่ต่างก็พร้อมใจกันออกฝักออกดอกออกผลพรึบไปทั้งสวนและก็ไม่มีวี่แววตั๊กแตนโหดจะเข้ามาทำลายผลผลิตเลยเล่นเอาไข่ห้อยทั้งดีใจทั้งตกใจนี่มันบ้าอะไรกันวะนี่เดโชพี่ทำอะไรกับพวกมันนี่จู่ๆถึงเกิดความแปลกประหลาดแบบนี้นะผมจะเป็นลมดูสิข้าวน่ะจู่ๆก็ออกรวงพวกผลไม้ก็ติดผลพร้อมกันพืชไร่ก็ออกผลโอ้ยเป็นลมดีกว่าเดโชได้อมยิ้มพร้อมกับกล่าวว่าก็ในเมื่อเองเป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นเองน่ะก็ควรจะได้รับการตอบแทนที่ดีนะเอาละข้าว่าเราออกไปรอบๆหมู่บ้านดูกันดีกว่านะเพื่อว่าจะได้ช่วยใครได้บ้างที่เป็นคนดีเดโชพูดและไข่ห้อยก็พยักหน้ารับอย่างงงๆเหมือนกับโดนสะกดจิตและแค่ระยะเวลา1 เดือนแค่เดือนเดียวที่เดโชชายแปลกหน้าได้เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านห้วยโป่งเขาก็ได้ทำให้หมู่บ้านได้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างน่าตกตะลึงพวกผลผลิตของชาวบ้านนั้นงดงามปิดหูปิดตาเมื่อเขานำน้ำมนต์ที่เขาปลูกเสกให้ชาวบ้านนำไปรดต้นไม้จริงๆแล้วเขาก็ให้ไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าน้ำนั่นมันไม่ได้มีผลอะไรเลยเพราะว่าเขาได้ใช้อิทธิฤทธิ์บันดาลไว้ก่อนหน้าแล้วแต่ที่เขาได้ให้น้ำนั้นไปก็เพราะว่าชาวบ้านจะได้ไม่ตกใจกันเหมือนกับที่ไข่ห้อยตกใจมาแล้ววันนี้เดโชมาแปลก
เขาได้ให้ประชุมชาวบ้านและเมื่อชาวบ้านมากันครบโดยมีผู้ใหญ่เป็นคนนำเดโชก็ประกาศว่าเอาละชาวบ้านผู้ที่น่ารักทุกท่านและก็อยู่ในศีลในธรรมกันแทบจะยกหมู่บ้านข้าจะช่วยพวกท่านอีกครั้งก่อนที่ข้าจะไปจากที่นี่ในวันพรุ่งนี้นะอะไรนะพี่เดโชพี่จะไปแล้วหรือนี่แล้วทำไมพี่ไม่บอกกับผมก่อนล่ะนายห้อยถามอย่างตกใจและชาวบ้านก็ฮือฮาด้วยความเสียดายและก็ตกใจเช่นกันจะบอกก่อนหรือว่าบอกหลังน่ะสุดท้ายก็ต้องไปไม่ใช่หรือก็ไปตามกรรมนั่นแหละไอ้น้องแก้วเอ้ยเดโชว่าแล้วก็พูดต่อไปว่าข้าจะทำบ้านไม้สวยๆให้กับทุกคนเลยนะบ้านทุกหลังจะมีลักษณะทรงเดียวกันก็คือบ้านชั้นเดียวสวยงามกว้างขวางและก็ภายในบ้านจะครบครันด้วยของที่พวกท่านต้องการพร้อมด้วยสิ่งที่พวกท่านเรียกกันว่าเงินใช่เงินจะอยู่ใต้หมอนบ้านละ500,000คาดคำของเขาแทนที่จะมีเสียงฮือฮาแต่ว่าทุกอย่างกลับเงียบกริบทุกคนมองหน้ากันและหันไปมองหน้าเดโชยามตกใจและเศร้าใจพวกเขาคุยกันพึมพำและได้ยินไปทั่วกันว่าเดโชคงจะเพี้ยนไปซะแล้วจู่ๆก็พูดออกมาเหมือนเด็กที่อ่านการ์ตูนมากไปคงจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะใช้พลังเยอะไปกับการปลุกเสกน้ำมนต์แน่ๆทุกคนพูดและคิดอย่างนั้นและต่างก็แยกย้ายกันกลับอย่างงงๆและไม่เชื่อในสิ่งที่เดโชพูดไข่ห้อยได้พูดกับเดโชเมื่อเขาพากันกลับไปถึงบ้านว่าพี่เดโชเมื่อกี้นะพี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าพี่ได้พูดอะไรออกไปเริ่มที่จะสร้างบ้านให้กับทุกคนและก็อื่นๆอีกนะอ๋ออย่าวิตกไปเลยไข่ห้อยพรุ่งนี้เช้าทุกอย่างจะเรียบร้อยรวมทั้งของเองด้วยนะและข้าเองก็ถือโอกาสบอกลาเองตอนนี้เลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้ากว่าเองจะตื่นข้าก็คงจะต้องไปแล้วล่ะไปสู่ดินแดนอันไกลโพ้นจากโลกมนุษย์เดโชพี่พูดอะไรนี่ข้าว่าเดี๋ยวข้าไปหายาให้พี่กินก่อนดีกว่านะหลายวันมานี่พี่เสกน้ำมนต์มากไปจนไม่ได้พักผ่อนไข่ห้อยพูดพร้อมกับจ้องมองเดโชด้วยความเป็นกังวลและพอรุ่งเช้าของวันนั้นชาวบ้านทุกคนก็แทบจะช็อกไปตามๆกันเมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในบ้านหลังใหม่บนที่นอนอันอ่อนนุ่มที่พวกเขาไม่เคยสัมผัสในบ้านนั้นมีทุกอย่างครบครันและเงิน500,000ก็นอนสงบนิ่งอยู่ใต้หมอนทุกคนกระโจนพรวดออกจากบ้านมุ่งตรงไปบ้านผู้ใหญ่ที่อยู่ติดกับศาลากลางบ้านและกว่าทุกอย่างจะเข้าสู่ความสงบก็กินเวลาไปครึ่งค่อนวันไข่ห้อยได้ถูกตามตัวมาสอบถามเรื่องของเดโชแต่ก็ไม่ได้ความอะไรมากนักทุกคนลงความเห็นว่าผู้ที่จะทำแบบนี้ได้ก็คือเทวดาเท่านั้นดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปตรงวงเวียนซึ่งเป็นที่ตั้งศาลากลางบ้านนั้นบัดนี้กลับแต่มีรูปปั้นของคนคนหนึ่งได้ตั้งประดิษฐานอยู่อย่างสวยงามมีกลิ่นธูปควันเทียนได้จุดบูชาอยู่ตลอดเวลาและมันก็คือรูปปั้นของเดโชนั่นเองใช่แล้วชาวบ้านทุกคนเข้าใจได้ถูกต้องว่าเขาคือเทวดาแต่ว่าชื่อจริงๆของเทวดาตนนี้ก็คือว่าชื่อว่าเตโชนรการและท่านก็พร้อมที่จะกลับมาช่วยเหลือพวกชาวบ้านอยู่เสมอแน่นอนที่สุดเทวดาที่ชื่อว่าเตโชนรการนั้นท่านมีจิตใจอันเต็มเปี่ยมด้วยความงดงามและพร้อมที่จะช่วยเหลือมวลมนุษยชาติอยู่เสมอหากกลุ่มชนเหล่านั้นตั้งมั่นอยู่ในความดีมีศีลมีธรรมสมดังกับคำท่านว่าธรรมช่วยคุ้มครองและช่วยเหลือผู้ประพฤติธรรมปัจจุบันนั้นไข่ห้อยยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เขามีอายุ90 ปีแล้ว
แล้วก็ปฏิบัติสมาธิภาวนา และแน่นอนว่า ลุงไข่ห้อย ได้เจอกับเตโชนรการอยู่เสมอในนิมิตสมาธิท้าวเตโชนรการก็ได้ฝากบอกไปยังชาวบ้านว่า ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีต่อไป แล้วก็จะได้เจอกัน ในแดนสุขาวดี อย่างแน่นอน จบบริบูรณ์